การปฏิบัติการใต้น้ำหนึ่งในภารกิจสำคัญที่กองทัพเรือปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังพลที่ทำหน้าที่โดยตรงจากหลายหน่วยงานภายในกองทัพเรือกับความหลากหลายของกิจกรรมทางทะเลของไทยที่มีมากขึ้นเป็นลำดับจากการใช้ประโยชน์จากทะเลของไทยที่ส่งผลเชิงบวกต่อเศรษฐกิจของประเทศทั้งเรื่องท่องเที่ยวและการจัดการทรัพยากรภัยจากการปฏิบัติงานและกิจกรรมในการดำน้ำก่อให้เกิดอันตรายจากการดำน้ำได้สาเหตุหลักมาจากการดำน้ำที่ผิดวิธีหรือเกินขีดจำกัดทำให้อากาศที่มีอยู่ภายในร่างกายเกิดการขยายตัวมากกว่าที่เราต้องการหรือจากการเกิดฟองแก๊สหรือความผิดปกติของแก๊สทำให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายจนเกิดโรคที่เรียกว่าโรคน้ำหนีบเนื่องจากโรคที่เกิดจากการดำน้ำเนี่ยมันจะเกิดจากไนโตรเจนซึ่งเป็นแก๊สเฉื่อยซึ่งมันค้างอยู่ในร่างกายแล้วมันให้มันเกิดเป็นบับเบิ้ลแล้วก็มันก็อุดตันตามเส้นเลือดหรือตามอวัยวะต่างๆซึ่งทำให้เกิดโรคนะครับเราอัดอากาศนะครับเข้าไปข้างในเพื่อให้สร้างเพรสเชอร์ให้มันสูงขึ้นกว่าความดันบรรยากาศปกติแล้วเราก็หายใจออกซิเจน 100% นะครับภายใต้ความกดดันบรรยากาศสูงกว่าปกตินะครับก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับออกซิเจนไปมากขึ้นมากกว่าที่เราหายใจจากอากาศธรรมดาเครื่องมือสำคัญที่เรียกว่า Hyperbaric Chamber หรือห้องปรับบรรยากาศความดันสูงเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการแพทย์ที่กองทัพเรือนำมาใช้นับตั้งแต่มีการนำองค์ความรู้ด้านเวชศาสตร์ใต้น้ำองค์ความรู้ที่อยู่คู่กรมแพทย์ทหารเรือมาเป็นเวลานานมารองรับภารกิจทางด้านยุทธการที่กล่าวมาแล้วโดยมีบุคลากรของกองทัพเรือผ่านการศึกษาอบรมมาอย่างต่อเนื่องกรมแพทย์ทหารเรือได้ส่งแพทย์นะครับไปศึกษางานด้านเวชศาสตร์ใต้น้ำจากประเทศอเมริกาและก็ประเทศออสเตรเลียนะครับมานานหลายสิบปีนะเรามีแพทย์อยู่หลายคนนะครับแพทย์ที่มีความรู้เหล่านี้นะครับก็ได้มารวบรวมกันแล้วก็เปิดหลักสูตรการอบรมแพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำขึ้นมาในปัจจุบัน Hyperbaric Chamber ยังได้ถูกนำมาเป็นเครื่องช่วยและรักษาโรครวมทั้งภัยที่เกิดจากการทำงานต่างๆได้เช่นโรคเส้นประสาทหูเสื่อมโดยไม่มีสาเหตุและการสูญเสียการมองเห็นอย่างเฉียบพลันจากการอุดตันของหลอดเลือดแดงที่เลี้ยงจอประสาทตาแผลเบาหวานแผลจากการฉายรังสีแผลจากอุบัติเหตุแผลถูกไฟไหม้บาดเจ็บจากระเบิดภาวะผิดปกติจากการทำงานใต้ดินอาการจากการสูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเกิดไฟไหม้เป็นจำนวนมากและยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเด็กออทิสติกได้ด้วยปัจจุบันในกองทัพเรือมี Hyperbaric Chamber อยู่หลายขนาดทั้งขนาดใหญ่ที่สามารถให้บริการได้ครั้งละหลายคนติดตั้งให้บริการอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าติดตั้งห้องขนาดใหญ่ที่บริการได้ครั้งละหลายคนและนับได้ว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และมีขนาดต่างๆติดตั้งอยู่อีกด้วยในพื้นที่สัตหีบมีการติดตั้งไว้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งมีทั้งขนาดใหญ่และรูปแบบต่างๆติดตั้งที่โรงพยาบาลอาภากรและที่หัวเมืองชายทะเลที่มีโรงพยาบาลสังกัดหน่วยงานของกองทัพเรือเช่นโรงพยาบาลฐานทัพเรือพังงาที่มีแบบเคลื่อนที่รองรับพื้นที่ท่องเที่ยวทางฝั่งทะเลอันดามันพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือเตรียมพร้อมเพื่อการฝึกต่างๆรวมทั้งติดตั้งประจำที่หน่วยงานที่ปฏิบัติงานใต้น้ำติดตั้งบนเรือหลวงที่ไปปฏิบัติการในทะเลสำหรับการเตรียมพร้อมช่วยเหลือคือแบบ multiplex กับ monoplex นะครับ multiplex คือคนไข้เข้าได้ทีละหลายคนนะครับอย่างที่เรามีตัวใหญ่ที่สุดที่โรงพยาบาลปิ่นเกล้าเนี่ยเข้าได้30คนนะครับก็เอาคนไข้เข้าไปแล้วก็จะมีพยาบาลเข้าไปด้วย1คนเพื่อจะดูแลคนไข้ในนั้นได้นะครับ
นอกจากแบบนี้เราก็จะมีโมโนเพลสก็คือเครื่องที่เข้าได้ทีละคนนะครับและปัจจุบันตอนนี้เรามี stretcher นะครับที่ใหม่ล่าสุดที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับก็คือ hyperbaric stretcher ซึ่งสามารถนำไปสแตนบายณจุดที่ได้เราฝึกนะครับหรือเรามีจุดเกิดเหตุที่ไหนมีคนป่วยที่ไหนเราโมบายตัว stretcher นี้ไปแล้วก็มีการ transfer คนไข้จากจุดเกิดเหตุมาเข้าโมบายมาเข้าแชมเบอร์ตัวใหญ่ได้นะครับการบริการทางการแพทย์เพื่อการปฏิบัติการทางทหารที่มีรูปแบบเฉพาะเช่นการปฏิบัติการใต้น้ำหรือปฏิบัติการในอนาคตด้วยเรือดำน้ำจำต้องมีเครื่องมือพิเศษทางการแพทย์เพื่อรองรับเช่นห้องปรับบรรยากาศความกดดันสูงทั้งนี้กองทัพเรือได้ปรับเปลี่ยนให้เครื่องมือเหล่านี้สามารถให้บริการพี่น้องประชาชนในรูปแบบต่างๆเพื่อช่วยลดการขยายตัวของบาดแผลและเพื่อปรับลดการสูญเสียอวัยวะอันสำคัญของผู้ป่วยเป็นการสืบสานพัฒนานำองค์ความรู้ทางการแพทย์มาตอบสนองภารกิจของกองทัพเรือและช่วยเหลือประชาชนไปพร้อมกัน